ค้นหาตัวเองสิ่งที่ตัวเองชอบ คุณเคยฟังเด็กเล่าเรื่องของตัวเองโดยไม่มีใครขัดไหมในละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงเด็กคือเจ้าของเรื่องไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดมีแต่เสียงที่อยากให้โลกฟังแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว